คุณเห็นอะไรบ้างเมื่อนึกถึงพาดหัวข่าวช่วงที่มีผู้ชมจำนวนมากหรือข่าวทางสื่อออนไลน์ที่คุณพบเจอในแต่ละวันไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของโลกผ่านทางสื่อต่างๆเหล่านี้หลายคนได้เห็นถึงความขัดแย้งความก้าวร้าวความไม่ไว้วางใจในระบบการปกครองการคอร์รัปชันของสถาบันต่างๆที่ได้รับความเคารพมาช้านานและการแสดงออกซึ่งอคติอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทำให้ความหวังของผู้คนกลายเป็นสิ่งที่หาได้ยากขึ้นเรื่อยๆสำหรับชาวบาไฮแล้วความทุกข์ทรมานที่กำลังเกิดขึ้นในโลกนี้เผยให้เห็นความจริงของ2 กระบวนการที่กำลังเกิดขึ้นพร้อมๆกันกระบวนการแรกคือการล่มสลายของโครงสร้างและวิถีชีวิตที่มีมาหลายศตวรรษซึ่งกำลังเสื่อมสลายลงอีกกระบวนการคือการรวมชุมชนบนพื้นฐานของความยุติธรรมและความเข้าใจในความเป็นอันหนึ่งเดียวกันของเราซึ่งกำลังเริ่มปรากฏให้เห็นทั้ง2 กระบวนการนี้กำลังนำพามนุษย์เข้าสู่ยุคของการบรรลุวุฒิภาวะยุคที่เราสามารถตระหนักได้ถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่มีอยู่ในเนื้อแท้ของเราและเปิดเผยให้เห็นศักยภาพที่แท้จริงของมนุษย์ศาสนาบาฮายเป็นศาสนาอิสระที่เชื่อว่าพระผู้เป็นเจ้ามีเพียงหนึ่งเดียวซึ่งมีผู้นับถือมากกว่า8 ล้านคนจากทุกประเทศภูมิภาคและดินแดนต่างๆทั่วโลกแม้ว่าชุมชนบาฮายจะมีความแตกต่างหลากหลายและแพร่กระจายอยู่ทั่วโลกแต่ล้วนสมัครสมานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะความรักที่มีต่อคำสอนของพระบาฮาอุลลาห์พระศาสดาผู้ก่อกำเนิดศาสนาบาฮายโดยคำสอนของพระบาฮาอุลลาห์นั้นตั้งอยู่บนหลักการสำคัญ3 ประการพระผู้เป็นเจ้ามีเพียงหนึ่งเดียวถึงแม้พระนามของพระองค์จะถูกเรียกแตกต่างกันไปในแต่ละยุคสมัยแต่ละภูมิภาคและประเทศต่างๆแต่พระผู้เป็นเจ้านั้นทรงเป็นพระผู้สร้างสรรค์เพียงหนึ่งเดียวที่นำทางมวลมนุษยชาติเสมอมาความเป็นหนึ่งเดียวกันของศาสนาในขณะที่พระผู้นำสารจากสวรรค์ได้เผยแผ่พระธรรมคำสอนทางจิตวิญญาณในภูมิภาคต่างๆตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระศาสดาเหล่านี้ได้ทรงส่องสว่างแก่นแท้แห่งสัจธรรมเดียวกันความเป็นหนึ่งเดียวกันของมนุษยชาติเป็นสมาชิกของครอบครัวเดียวกันหลักการนี้เรียกร้องให้เราต้องขจัดอคติทุกรูปแบบไม่ว่าจะในเรื่องเชื้อชาติศาสนาหรือเพศในขณะที่มนุษยชาติเผชิญกับความท้าทายที่กำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั้นผู้คนต่างโหยหาความจริงความยุติธรรมความเสมอภาคและความสามัคคีในทุกภาคส่วนที่หลากหลายของสังคมในหมู่บ้านละแวกบ้านเมืองเล็กๆและเมืองใหญ่ทั่วโลกชาวบาไฮพร้อมด้วยมิตรสหายและเพื่อนบ้านของพวกเขาได้เข้าร่วมในกิจกรรมการสร้างชุมชนในกระบวนการนี้ทุกคนกำลังเรียนรู้ที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างชุมชนที่เจริญมั่งคั่งทั้งทางด้านจิตวิญญาณและทางด้านวัตถุอย่างไรก็ตามการสร้างชุมชนที่รุ่งเรืองนั้นนำมาซึ่งความซับซ้อนที่มากยิ่งขึ้นแล้วศาสนาของโลกอย่างศาสนาบาฮายซึ่งไม่มีนักบวชบริหารจัดการภารกิจต่างๆของชุมชนได้อย่างไรชาวบาไฮจัดให้มีการเลือกตั้งสถาบันบริหารของพวกเขาขึ้นอย่างเป็นประชาธิปไตยตั้งแต่ระดับท้องถิ่นระดับประเทศไปจนถึงระดับนานาชาติแม้ว่าสิ่งนี้จะฟังดูเหมือนกระบวนการที่กำลังเกิดขึ้นในหลายๆแห่งทั่วโลกในภาคประชาสังคมแต่กระบวนการของศาสนาบาฮายมีลักษณะพิเศษเฉพาะดังต่อไปนี้ไม่มีการแบ่งพรรคไม่มีการเสนอชื่อไม่มีการรณรงค์หาเสียงไม่มีการวางแผนเพื่อชัยชนะและทุกคนลงคะแนนผ่านบัตรเลือกตั้งที่เป็นความลับแทนที่จะเป็นการแบ่งแยกและทำลายกระบวนการเลือกตั้งนี้เป็นโอกาสให้แต่ละบุคคลได้สวดมนต์อธิษฐานเลือกผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะอุทิศตนในการรับใช้ชุมชนที่กำลังเติบโตการได้รับเลือกให้เข้ามารับใช้ในสถาบันบริหารเป็นการรับใช้ด้วยความสมัครใจการเลือกตั้งของบาฮายเกิดขึ้นในบรรยากาศที่มีการไต่ตรองอย่างลึกซึ้งและการสักการะบูชาทำให้เกิดความเชื่อมั่นระหว่างตัวบุคคลที่มีต่อสถาบันในการเลือกตั้งทุกระดับสมาชิกที่ถูกเลือกไม่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อผู้ที่เลือกเขาด้วยการปรึกษาหารือในบรรยากาศของการอธิษฐานพวกเขาจะได้รับการนำทางด้วยมโนธรรมและรับผิดชอบต่อพระผู้เป็นเจ้าเพียงผู้เดียว
ระเบียบการบริหารรูปแบบใหม่นี้เปลี่ยนแปลงแนวคิดในปัจจุบันของการใช้อำนาจเป็นเครื่องมือในการครอบงำและอยู่เหนือผู้อื่นให้กลายเป็นแนวคิดแห่งพลังที่ยังรากมาจากความรักความสามัคคีการรับใช้อย่างถ่อมตนและการกระทำที่ดีงามบริสุทธิ์พลังอันไร้ซึ่งขีดจำกัดนี้เปลี่ยนแปลงหัวใจผู้คนและสร้างศักยภาพให้พวกเขาซึ่งเป็นพลังเปลี่ยนแปลงหัวใจอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่การมีอำนาจเหนือผู้อื่นกระบวนการเลือกตั้งที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะนี้เริ่มต้นขึ้นจากหมู่บ้านมาสู่เมืองและประเทศทั่วโลกและมาสิ้นสุดลงณเมืองไฮฟาบนภูเขาคาเมลในทุกๆ5ปีผู้แทนที่ได้รับการเลือกตั้งประมาณ 1,300 คนจากกว่า170ประเทศทั่วโลกเดินทางมายังเมืองไฮฟาเพื่อลงคะแนนเสียงเลือกสมาชิก9ท่านของสถาบันบริหารนานาชาติของศาสนาบาฮายซึ่งก็คือสภายุติธรรมแห่งสากลข้อบัญญัติที่พระบาฮาอุลลาห์เองได้ทรงประทานแก่สภายุติธรรมแห่งสากลนั้นมีมากมายซึ่งรวมถึงการสร้างพลังโน้มน้าวเชิงบวกต่อความผาสุกของมนุษยชาติการส่งเสริมการศึกษาการบรรลุถึงสันติภาพการสร้างความเจริญรุ่งเรืองระดับโลกและการปกป้องเกียรติของมนุษย์การเลือกตั้งของบาฮายไม่เกี่ยวข้องกับการได้มาซึ่งอำนาจหรือความทะเยอทะยานแต่เป็นการร้องเรียกสู่ความเสียสละการร้องเรียกสู่ความรับผิดชอบการร้องเรียกสู่ความไว้วางใจการร้องเรียกสู่การปรึกษาหารือการร้องเรียกสู่สัมพันธภาพอย่างถ่อมตนการร้องเรียกสู่การรับใช้การร้องเรียกสู่การรับใช้